จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าตาชนบทมาแล้วเพื่อนๆนี่หลังจากที่ยายไลฟ์สดเนาะเมื่อกี้ที่ยายบอกว่าวันนี้พายุจะเข้ายายจะถ่ายสถานการณ์ไว้ให้ดู ตอนนี้กำลังมาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะก็เลยถ่ายไว้ให้ดูนิดหน่อยเนาะพี่วันบอกว่าฟ้าโล่งดูเนาะยายจะถ่ายให้ดูทุกสถานการณ์อัปเดตทุกสถานการณ์เนาะตอนนี้มาแต่ลมยังไม่มีฝนนะแต่ว่าปกติถ้ามาทางนี้นะเท่าที่เคยเห็นนะมันก็จะลมแรงอย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะไม่ก็คอยดูถ้ามาทางนี้องุ่นใหญ่ไปหมดสินี่โอ้ยเดี๋ยวไปเอาเสาไอ้นั่นองุ่นไว้ก่อนยายเอาออกวันนั้นมาตัดองุ่นเดี๋ยวไปเอาก่อนถ่ายเผื่อไว้ก่อนเพื่อนเผื่อมันเกิดปุ๊บปั๊บลูกเห็บมาจะได้มีความทรงจำ จะได้มีความทรงจำเนาะถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวดูก่อนมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่อันนี้เพื่อเป็นความทรงจำลงไปนิดนึงลงมาจากบ้านอันนี้มันไม่รู้มันเหี่ยวเปล่าไม่รู้องุ่นเงี้ยองุ่นโอ้ยลงโอ้ยมาแล้วโอ้ยมาแล้วเข้าบ้านดีกว่าโอ้ยดูเอาเด้อถ้าบ้านเราแค่นี้ก็น่ากลัวแต่อยู่นี่แค่นี้จิ๊บเพื่อนถ้าบ้านเราก็น่ากลัวอยู่นี่เขาสร้างบ้านมาตรฐานเนาะแค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกแค่นี้เนาะเดี๋ยวยายถ่ายให้ดูอีกทีว่ามันจะตกไหมถ่ายในบ้านให้ดูเพื่อนดูบ้านนี้ครับดูข้างนอกมันไม่สวยนะแต่ดูข้างในมันสวยเนาะนี่มันขึ้นมานะนี่เดี๋ยวให้ดูข้างนี้อีกเห็นไหมนะเฮียตาเลยให้มันระย้วยระย้ายอยู่อย่างนี้แหละดูข้างในมันสวยข้างนอกใครว่าไม่สวยก็ช่างนะยังไม่เห็นมีฝนโปรยลงมาเลยสักเม็ดเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวมาดูกันผ่านไป30 นาทีลงเม็ดมาเปาะแปะเพื่อนๆลงเม็ดมานิดหน่อยเปาะแปะใส่จะหมดแล้วมั้งจะมีมาหรือเปล่าเหรอหิมะลงเห็บคงไม่มีแล้วแหละเพื่อนๆลงมาเปาะแปะนิดหน่อยลมมาเลยถ้าลมแรงอย่างนี้พัดไปหมดเนาะเลยประมาณดีกว่านี่ดูในกระจกเอามันมาเห็นไหมนี่มันติดกระจกใหญ่มานิดนึงเห็นไหมฝนมาเปาะแปะเนาะ30 นาทีผ่านไปปิดประตูก่อนให้ยายปิดประตูก่อนโอ้ยลมเข้าเนาะลมยังอยู่เหมือนเดิมแต่ฝนมานิดนึงเนาะเดี๋ยวเขามาดูต่อมานิดหน่อยเพื่อนๆเห็นไหมในกระจกนี่เห็นไหมมานิดหน่อยยังไม่มาเลยเริ่มสว่างแล้วจะได้ไหมเนี่ยฝน แต่ลมยังแรงอยู่ปอแปะแค่นี้ไม่ได้เรื่องอะไรแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้รดน้ำผักว่าวันนี้ว่าฝนจะตกยายก็เลยทำท่าไม่รดดู เนาะมาแล้วเพื่อนๆลงเม็ดมาแล้วแต่ก็สว่างโล่แล้ว
จะมาได้สักกี่น้ำเนาะเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านดีกว่าแม่ยายพาไปดูหน้าบ้านนายล่ะเงียบไปซะแล้ว ว่าจะพาไปดูหน้าบ้านมันเงียบไปแล้วอ่ะเพื่อนๆเย่เย่เย่เห็นไหมฝนตกเย่ดีใจจังเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะเอาคะน้าไปหวานอีก คะน้าน่ะความจริงมันก็บ้านเรามันก็ปลูกได้ทางนี้มันยังไงไม่รู้ถ้าฝนมันตกมันก็ได้กินอยู่นะคะน้ายายว่าน่ะเพราะว่ามันถ้าฝนไม่ตกเนี่ยมันจะแก่แดดแก่ลมมานะโอ้ยตกแบบนี้ตั้งแต่5 โมงครึ่งคอยดูนะเขาจะตกนานแค่ไหนเพื่อนๆจับเวลาดูจะตกนานแค่ไหนมาดูกันเนาะ5 โมงครึ่งตอนนี้ฝนตกไม่มีอะไรถ่ายให้ดูเย่ที่เยอรมันฝนตกค่ะนี่เป็นเวลา17:44เพื่อนๆสว่างโล่แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมีแต่เสียงฟ้าร้องตกนิดหน่อยเปาะแปะคงไม่เปียกหรอกเนาะ17:44ลมก็ไม่มีแล้วเมื่อกี้ลมไม่มีเสียงฟ้าร้องอันนี้ฟ้าร้องแต่ฝนก็เปาะแปะก็ดูก้อนเมฆเอาแล้วกันเนาะไม่มีอะไรเกิดขึ้นองุ่นยังอยู่เนาะ นี้เป็นเวลา6 โมงครึ่งไปหมดแล้วเพื่อนๆนี่6 โมงครึ่ง สว่างจ้าเลย6 โมงครึ่งไปหมดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นตกนิดเดียวไม่พอเปียกหรอกเพื่อนๆเนาะจ้าแค่นี้แหละเนาะตอนแรกมาถ่ายให้ดูกลัวว่าลูกเห็บลูกอะไรจะตก มาถ่ายบรรยากาศให้ดูกลัวลูกเห็บจะตกมันไม่ตกเนาะแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึง6 โมงครึ่ง18:30 นาที6 โมงครึ่งคิดถึงแฟนยาตาดูกีฬาอยู่ยายมาต่อให้นิดหนึ่งทุ่มครึ่งเพื่อนๆดู แดดจ้าเลยทุ่มครึ่งไม่รู้ว่าสวนมันเปียกหรือเปล่าเดี๋ยวยายกินข้าวขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวยายจะไปดูคนเดียวนะว่ายายจะรดน้ำผักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวยายขอกินข้าวก่อนนี่คือเวลาทุ่มครึ่งนะเย็นสบายเพื่อนๆอากาศบอกแล้วมันไม่เหมือนเมืองไทยในร้อนก็คือร้อนถ้าฝนตกอย่างนี้ก็ยิ่งอบอ้าวนะถ้าเมืองไทยเนาะอันนี้แบบคือว่าเมื่อตอนกลางวัน34 องศานะ34 องศาตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณ25 องศานะเพื่อนๆเนาะมันแตกต่างกันมันไม่เหมือนบ้านเราแล้วถ้าตกแบบนี้อ้าวมากเลยเนาะนั่นแหละนี่แหละทุ่มครึ่งเนาะยายเลยมาถ่ายให้ดูแดดออกจ้าเห็นไหมนี่แหละฝนตก แต่ยังตกแบบนี้ก็ยังไม่เคยตกนะนี่มัน มันไม่ตกเลยมันแรงมากเลยเนาะเห็นไหมดอกไม้มันไม่สวยยายเลยไม่ค่อยถ่ายให้ดูถ่ายแต่รูปให้ดูเห็นไหมมันแป๊บเดียวมันก็เหี่ยวหมดเนาะจ้าแค่นี้แหละคิดถึงรอบ 2คิดถึงรอบ 3